งูน้ำหวานนี่ไม่ได้เลยไอเหนียวคอหาแต่ยาดมนี่แหละเนี่ยติดยาดมเพื่อได้หรอคุณบัวทุยพูดเรื่องอะไรคุยกับคุณบัวทุยเรื่องอะไรเปรตโอ้คุณบัวทุยว่าเปรตเป็นยังไงพูดเรื่องการเขาก็ถามครูบาทุยว่าเปรตเป็นตัวยังไงคุณบัวทุยตอบว่ายังไงแกก็ตอบนิ่มๆครับว่าเปรตก็มีหัวโล้นเลยว่าแม่ชี้แม่เท้าอะไรสไตล์คุณบัวทุยแต่วันนี้นิ่มครับครูบาทุยนิ่มอากาศร้อน แต่เปรตสำหรับครูบาเนี่ยนะ ครูบามองไม่เห็นเปรตที่อื่นมองเห็นแต่ในใจตนเองอะเปรตมีคำหนึ่งที่หลวงตาบอกว่าหลวงตาจะพูดว่ามึงอยากเห็นเปรตไหมท่านว่ามึงอยากเห็นเปรตไหมกูจะพามึงไปดูเปรตหลวงตาบอกเงี้ยมึงไปซื้อของมาทานนะแล้วให้มึงนั่งดูหลวงตาบอกงี้เปรตว่าอย่างนั้นคนส่วนมากจะเข้าใจว่าไอ้คนที่มาเอาของนั้นเป็นเปรตมาแย่งกันอย่างงั้นอย่างงี้แย่งการอยากได้ของที่เราไปทานนั้นเป็นเปรตเขาจะว่าไปนั่งดูเปรตอย่างนั้นแต่สำหรับครูบาไม่ครูบาไม่เห็นเปรตตรงนั้นครูบาเห็นเพียงแค่คนที่เขาต้องการของนั้นเท่านั้นที่เราให้แต่เมื่อไหร่ก็ตามเรารู้สึกหวงของที่เราให้นั่นแหละครูบาเห็นเปรตชัดเลยโอ้เปรตมันอยู่ในนี้มันให้แล้วมันก็หวงจริงไหมเมื่อไหร่ก็ตามหากเราไม่มองไปข้างนอกเราจะเห็นพบภายในใจนี่คือเปรตสำหรับครูบานะและเปรตชนิดนี้จะเป็นประโยชน์ที่สุดการเห็นเปรตในตัวตนของตนเองเนี่ยจะได้ประโยชน์สูงสุดเมื่อเห็นใจตนเองเป็นอย่างนั้นจึงจะแก้ไขตนเองได้เหมือนคนที่ไปทำโรงทานนี่แหละคนที่ไปทำโรงทานมักจะมีเขาเรียกว่ามีกติกาคนที่ไปเอาต้องเอาเท่านี้นะอย่าเอาเกินนี้เดี๋ยวคนอื่นไม่ได้นั่นมีหนึ่งเหตุผลมานะเดี๋ยวคนอื่นจะไม่ได้กินต้องเอาไปเท่านี้จริงไหมสังเกตดีๆนะพวกทำโรงทานนี่เป็นเปรตไม่รู้ตัวนะระวังให้ดีทานแล้วยังห่วงอย่าเอาไปเยอะพอไปเห็นเขาหิ้วไปเนี่ยหิ้วไปเป็นกระสอบเป็นกระตุกเป็นกระเป๋าเป็นเป้ไปตำหนิเขาว่าเขานั้นโลภอยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้ก็ตัวเองเอาไปให้เขาไม่ใช่เหรอระวังให้ดีพวกทานอย่างนี้ทานแล้วยังหวงอยู่คือมีเหตุผลมันจะมีเหตุผลเสมอว่าเผื่อคนอื่นบ้างคนมาเต็มวัดเนี่ยให้มันได้กินกันทั่วถึงนี่เหตุผลครูบาบอกเลย100 ทั้ง 100พวกทำโรงทานจะเป็นอย่างนี้ซึ่งครูบาก็เป็นอย่างนั้นจนเรามาเห็นเรามารู้จักว่านั้นไม่ใช่การทานที่บริสุทธิ์
นะครูบาเห็นพี่สาวตัวเองทานแล้วเราไปช่วยไปอะไร ซึ่งเจตนาในการให้ของเขานี่เป็นบุญอยู่แล้ว แต่เขามีขีดจำกัดในการให้ คือยังว่าอย่าเอาไปคนละเยอะๆนะให้เอาเท่านี้นะซึ่งพอเห็นคนอื่นหยิบไปเยอะเวียนมาหลายรอบแทนที่จะว่าของเราอร่อยเขาต้องการนะของเราแสดงว่าของเรานี่มันดีมันเลิศเขาถึงอยากได้เยอะเขาถึงเวียนมาเอาหลายๆรอบแทนที่จะได้เป็นกุศลเป็นความรู้สึกอิ่มเอมใจกับทุกข์ว่าทำไมต้องเอามาเอาหลายรอบ จริงไหม นะเราเห็นอย่างนั้นเลยวันนี้แหละกูจะสอนพี่กูทานจะสอนพี่ตัวเองทำลงทานบาก็จัดเลยจัดลงทานแบบบุฟเฟ่เลยไปซื้อขนมไม่รู้เข้าแมคโครหยิบมาเป็นลังนะซื้อมาเต็มท้ายรถกระบะเลยทั้งลูกชิ้นทั้งอะไรซื้อหมดทั้งไอติมสั่งไอติมมาลงอีก2 ถังนะเชื่อไหมว่าครูบาไม่ไปแตะเลยครูบามาวางไว้แค่นั้นแล้วก็ติดป้ายว่าทานหยิบเท่าที่พอใจหยิบเท่าที่พอใจเพราะเราต้องการให้เท่าที่มีนั้นเราให้ได้แค่นั้นส่วนคนต้องการมากเท่าไหร่ก็เอาไปตามที่ตัวเองต้องการบางคนกินน้อยๆพอใจเอาน้อยก็เอาน้อยไปตักใส่กล้วยไปทีละอันนึงเอาไปเลียกินไปกินบางคนนี่ใส่ถุงหูหิ้วต้องซ้อน3ด้วยนะไม่งั้นหูมันจะขาดแป๊บเดียวหมดบางคนก็แกะเอาไปทีละห่อ2 ห่อบางคนแบกไปเป็นลังลูกชิ้นนี่ไม่ได้ทอดแม้แต่ไม้เดียว เชื่อไหมว่าลูกชิ้นไม่ได้ทอดแม้แต่ไม้เดียวมันเป็นโอ้โหลูกชิ้นนี่เยอะมากนะซื้อลูกชิ้นนี่หมดเกือบ10,000นะเยอะมากเขาหิ้วไปเป็นถุงเลยเอาไปทอดบ้านน้ำมันด้วยมีน้ำมันให้ด้วยแป๊บเดียวหมดโรงทานของครูบาแป๊บเดียวหมดแล้วเราไม่เหนื่อยด้วยแล้วก็นั่งดูแต่ละคนก็เอามากเอาน้อยตามต้องการนี่ไม่ต้องมีเหตุผลให้โดยไม่ต้องมีเหตุผลเหมือนหลวงตานะหลวงตาให้ไม่มีเหตุผลใครจะไปหาเหตุผลว่าทำไมหลวงตาถึงให้คนนี้ทำไมไม่เอาไปทำประโยชน์ตรงนี้ไอ้พวกมีเหตุผลไงทุกแล้วนะเนี่ยทุกเพราะอะไรเพราะไม่ตรงกับเหตุผลตัวเองไงทำไมหลวงตาต้องไปแจกคนนี้เยอะทำไมหลวงตาไม่เอามาทำสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กว่านี่พวกมีเหตุผลทุกไอ้หลวงตาน่ะให้โดยไม่มีเหตุผลไม่ทุกสักอย่างกูพอใจให้กูให้กูบโยกเอาเงินมาถวายหลวงตาปุ๊บหลวงตาโยนออกนี่เลยยังจับไม่ถึง3 วิเลยปุ๊บใครเห็นเมื่อวานเนี่ยโยนออกเลยเอ้ากูให้กูบโยกมาถวาย100,000เลยมีเหตุผลนะไม่ถามด้วยว่ามึงเอาเงินไปทำอะไรนั่นเรื่องของมึงเรื่องของกูจบแล้วคือให้ไม่มีเหตุผลดูดีๆนะหลวงตาท่านสอนวิธีทานอย่าไปมีเหตุผลนะเหมือนเราทานอย่ามีเหตุผลเลยนะมันเป็นการทานที่เลิศกว่านะเราทำจบแค่หน้าที่เราพอแล้วคือเราได้ให้นั่นคือหน้าที่ของเราส่วนหน้าที่ของเขาเป็นเรื่องของเขากรรมใครกรรมมันนะกรรมใครกรรมมันไม่ใช่กรรมของเราเขาจะเอาเงินปัจจัยนั้นจะไปใช้ดีหรือใช้ชั่วเป็นเรื่องของเขากรรมเขาไม่ใช่กรรมของคนให้นี่ต้องแยกออกเป็นกรรมเป็นคนอย่างนี้แล้วทั้งหมดมันจะตีมาหาเราคือเราคนเดียวนั่นแหละที่กำลังทำสร้างเหตุสร้างปัจจัยอยู่นะหรือเรากำลังทำลายเหตุทำลายปัจจัยอยู่นะนั่นคือพูดถึงเรื่องทานนะเรื่องเปรตนะคนจะมองเห็นแต่เปรตภายนอกนะ
แต่มองไม่เห็นว่าตนนั้นไปตำหนิคนอื่นเพราะอะไรเพราะไม่เคยหันมามองตนเองเลยครูบาย้ำเรื่องนี้เสมอว่าธรรมะทั้งหมดเป็นเรื่องของเราคนเดียวเท่านั้นการที่ไม่ส่งจิตออกนอกนะการที่ฝึกดูลมก็เพื่อไม่ให้มันส่งจิตออกนอกไม่ให้มันออกไปตำหนิคนนั้นตำหนิคนนี้ให้มันรู้เท่าทันอารมณ์ในจิตในใจหากรู้ไม่เท่าทันอารมณ์นี่มันจะมีปากเสียงกันนะระวังให้ดีนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละนะแค่เลื่อนถาดชนกันแค่นั้นแหละระวังให้ดีใจมันออกไปตำหนิเขาเรียบร้อยแล้วมันไม่พอใจเรียบร้อยอารมณ์ไม่พอใจปรากฏขึ้นในใจเลยปั๊บแค่เขากวาดพื้นเนี่ยฝุ่นเข้ากุฏิแค่นั้นแหละนะแต่ทีลมพัดฝุ่นเข้ากุฏิไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยถูกไหมลมพัดมาวุ้มมันเป็นดินภูเขาดินทรายดินอะไรฝุ่นปลิวเข้ากุฏิใบไม้ปลิวเข้ากุฏิไม่เห็นเดือดร้อนไม่เห็นวุ่นวายแต่พอหมู่คณะกวาดพื้นกวาดถนนกวาดอะไรก็ตามฝุ่นปลิวเข้ากุฏิวุ่นวายตายหาเลยนี่มันอยู่ตรงไหนกันแน่เห็นไหมมองเนี่ยเห็นแค่เนี้ยนะไม่กูก็มึงไม่มึงก็กูอ่ะนะมองข้ามไปสิอย่าให้มันมีเขาอย่าให้มันมีเราสินะอย่าให้มันมีเขาอย่าให้มันมีเราเอาดับแรกอย่าให้มีเขาให้มีแต่เราก่อนนะก่อนที่มันจะทำลายเราเนี่ยอย่าให้มีเขาเมื่อไหร่ก็ตามมีเขาปุ๊บเป็นปัญหาเพราะมันจะมีเราขึ้นมาทันทีนี่มันทางจับหลักนี้ได้นะการปฏิบัติธรรมมานี่ไม่ยากเลยการปฏิบัติทั้งหมดจะเป็นไปเพื่อฝึกตนเองมันจะเข้าตำราของนักปราชญ์ที่ว่าผู้เป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตจะมองเห็นแต่ความไม่ดีของตนผู้ที่เป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิตเป็นเรียกบัณฑิตชนจะมองเห็นตนว่าไม่ดีคนพาลมองเห็นแต่ความไม่ดีของคนอื่นจะกล่าวตำหนิคนอื่นนั่นท่านเรียกว่าคนพาลพระองค์ท่านตรัสว่าคนพาลคนพาลคือคนที่มองเห็นแต่ความชั่วของคนอื่นเหมือนที่ครูบาบอกว่าคนที่มีธรรมะอยู่ในหัวใจบ้างมันมองไม่เห็นคนอื่นเลวหรอกเพราะใจไม่ส่งออกนอกทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นไม่ว่าจะดีหรือชั่วนั้นเอามาสอนตนเองได้หมดเลยเรียกว่าคนที่ฉลาดย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่งเห็นไหมครูบาไม่ได้พูดอะไรที่มันไร้สาระที่ไม่เป็นประโยชน์เลยที่คำพูดเรานี่มันมีประโยชน์มีค่ามากด้วยพิจารณาดูดีเป็นไปเพื่อสอนตนเองทั้งนั้นสอนตนคนมันต้องผิดมันมีผิดพลาดอยู่แล้วเพราะนั่นคือคนทุกคนผิดพลาดไม่มีใครเพอร์เฟกต์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นความผิดพลาดนั้นเรายอมรับได้แล้วแก้ไขนั่นจึงเรียกว่าการพัฒนาการภาวนาการพัฒนาการฝึกดูลมหายใจเข้าหายใจออกเพื่อให้รู้เท่าทันอารมณ์ท่านเรียกว่าทุกข์ทุกข์อารมณ์มันมีทั้งสุขและทุกข์แต่สุขนั้นเป็นสิ่งที่เห็นได้ยากใครก็รู้ว่าน้ำตาลไม่ดีแต่ก็ยังพอใจที่จะกินถูกไหมคนเป็นเบาหวานมากมายเพราะน้ำตาลนี่แหละแต่ก็ยังพอใจที่จะกินเหมือนสุขนั่นแหละเหมือนสุขแต่ทุกข์เนี่ยเราจะระมัดระวังเราจะเห็นได้ง่ายกว่าเมื่อฝึกดูลมหายใจสติจะมีกำลังจิตจะมีกำลังเมื่อจิตมีกำลังจิตจะรู้เท่าทันอารมณ์มันเข้าในอริยสัจท่านบอกว่าเป็นผู้กำหนดรู้ทุกข์พอเห็นอารมณ์เกิดขึ้นในใจปุ๊บเกิดความกตัญญูต่อตนเองนี่คือความฉลาดของจิตที่เฝ้ามองตนจะเกิดความกตัญญูต่อตนเองคือจะหันมามองตนเองก่อนจะไม่ไปตำหนิคนอื่นว่านี่เราทุกข์แล้วจึงมองลงในใจตนเองแก้ไขใจตนเองว่าทุกข์นี้เกิดขึ้นมาได้เพราะอะไรยกตัวอย่างเช่นว่าเลื่อนถาดเลื่อนถาด
ยกตัวอย่างนะเลื่อนถาดแม่ชีเลื่อนถาดชนกันนี่ปังเชื่อไหมว่ามีคนไม่พอใจนะเชื่อไหมฮะมีนะทีนี้มันจะมีเหตุผลว่าทำไมเลื่อนไม่ระมัดระวังทำไมไม่มีสติบางทีเลื่อนถาดนี้ตักยังไม่เสร็จเขาเลื่อนหนีฟืดอย่างเงี้ยขึ้นเลยนะนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายนี่ขึ้นเร็วมากเลยอารมณ์เนี่ยปี๊ดถ้ามีประหลอดบ้านนี่แตกเลยอารมณ์มันวิ่งมันปี๊ดอ่ะมีสติเห็นมันทันก็ทันจะเห็นสนามรบเลยตอนนั้นถ้าสติเห็นไม่ทันนี่นู่นนะไม่อยากจะนั่งใกล้แล้ววันหลังนะมันจะไปในลักษณะอย่างนั้นพระนี่แค่เคลื่อนบาทแค่นั้นจะต่อยกันแล้วพระนะจริงนี่ไม่ได้พูดเล่นนะเรื่องจริงเลยนะแค่ย้ายบาทกันนะเอาไหลชนกันเอาหินมาแล้วเด้เหลือนิดเดียวยังไม่วางมวยกันเท่านั้นนะเพราะว่าอะไรอารมณ์มันเร็วนะอารมณ์มันเร็วยิ่งปฏิบัติธรรมเนี่ยยิ่งเห็นอารมณ์เร็วมันจะปี๊ดขึ้นมาเลยนะสติเผลอขาดออกนะไม่ทันสติไม่ทันมันขาดถ้าสติทันปุ๊บมันรู้สึกตัวขึ้นมาท่านบอกว่ากำหนดรู้ทุกข์ก่อนทีนี้มันรู้เหตุของทุกข์ว่าอะไรนะสิ่งที่มันเป็นเหตุของทุกข์ที่แท้จริงก็คือตัณหาที่บีบคั้นอยู่ในใจนะไม่อยากให้เขาทำอย่างนี้เขาทำปุ๊บนะเป็นปัญหาตัวตัณหาน่ะในใจน่ะความพอใจความไม่พอใจน่ะเป็นอารมณ์เป็นเวทนาแล้วความอยากให้เป็นอย่างนั้นความไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเนี่ยเหมือนกับครูบาเคยมีประสบการณ์หนึ่งกับตัวครูบาเองครูบาไปวัดนะกำลังรับพรตั้งใจอย่างไรอย่างดีเลยล่ะอยู่ดีมีคนโทรศัพท์เข้ามาอีกคนหนึ่งไอ้คนนั้นก็ยกหูรับเลยฮัลโหลโอ้โหอารมณ์นี่ปี๊ดขึ้นเลยนะจากจะได้บุญกลับเป็นได้บาปแล้วครูบาแต่ตอนนั้นไม่รู้เรื่องเลยนะมันเกลียดเขามากเลยเพ่งใส่เขาก่อนเลยนะรู้สึกไม่พอใจเขาครูบาเชื่อว่าหลายคนก็เป็นนะต่อให้ไม่เห็นหน้าในใจมันรู้สึกไม่พอใจแล้วนะแต่ถ้าเขาปิดปุ๊บก็จะอีกแบบหนึ่งนะอันนี้ฮัลโหลโอ้พากำลังให้พรอยู่ ไอ้เราก็ตั้งใจเต็มที่เลยจะเอาบุญไงจากใจที่จะรับพรกับใจกลายเป็นตำหนิเขาวันนั้นนี่นอยทั้งวันเลยวันนั้นอารมณ์แบบดาวเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์หากเรามีปัญญานะปัญญาในที่นี้หมายถึงว่าความกตัญญูต่อตนเองปัญญาของจิตไม่ใช่การคิดวิเคราะห์แยกแยะนะไม่ใช่แต่ปัญญาของจิตคือความฉลาดที่หาประโยชน์จากทุกสิ่งจิตประเภทที่เป็นปัญญานี้จะมองหาแต่ประโยชน์แต่คัดสรรแต่ประโยชน์เข้ามาสู่ใจจะไม่ต้องไปตั้งคำถามหาคำตอบให้เลยนะมันจะรู้ชัดว่าไอ้ความที่ทำให้ใจนี้กระวนกระวายนั้นเป็นทุกข์มันจะไม่เอามันจะเริ่มคัดสรรประโยชน์เข้ามานี่คือปัญญาของจิตจะมองหาแต่ประโยชน์จะไม่ไปเพ่งโทษคนอื่นเนี่ยท่านว่าจิตมีปัญญาทีนี้มันจะไร้รูปแบบเลยการหาประโยชน์จะไร้รูปแบบจะไม่ต้องมามีรูปแบบอะไรทั้งนั้นนะมันจะคว้าประโยชน์เท่าที่สติปัญญาของจิตนั้นมีไอ้มากไอ้น้อยต่างกันไปเห็นคนชั่วก็ได้ประโยชน์มันจะไม่กล่าวตำหนิเขาเลยนะเห็นสิ่งที่ไม่ดีก็จะได้ประโยชน์เพราะจะเป็นตัวอย่างที่เราจะไม่ทำเช่นนั้นเห็นไหมเห็นคนมากล่าวตำหนิเราทำให้เราเกลียดเราก็จะได้ประโยชน์เพราะว่าเขาเป็นผู้ชี้ให้เห็นอารมณ์
นี่มันจะหาประโยชน์อย่างนี้ความฉลาดของจิตนะจะเกิดจากการฝึกอานาปานสติฟังให้ดีนะการฝึกอานาปานสติจะเกิดจิตชนิดนี้ขึ้นฝึกจนมันไม่ออกไปเลยนี่เขาเรียกว่ามหาสติหรือเรียกว่าอัตโนมัติเนี่ยนะที่หลวงตาพูดออโต้เลยนะมึงดูลมออโต้เมื่อไหร่นะมึงจะรู้เลยว่าสนามรบเป็นยังไงท่านบอกพูดง่ายๆท่านเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับว่ามันทันกันน่ะความคิดกับสติมันทันกันน่ะเมื่อความคิดกับสติทันกันปุ๊บมันจะเห็นความคิดผุดอยู่ตลอดเลยสังเกตว่าเราปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะรู้ทั้งลมและรู้ทั้งความคิดไปพร้อมๆกันถ้าใครใช้คำบริกรรมหายใจเข้าพุทหายใจออกโทเนี่ยจะรู้ทั้งพุทโธและรู้ทั้งความคิดจะเห็นเลยว่าเฮ้ยนี่เราก็อยู่กับลมอยู่แต่ทำไมความคิดมันผุดขึ้นมานี่เราก็จะเริ่มรู้สึกว่าสงสัยนี่เราสติเผลอสติอ่อนที่จริงไม่ได้สติอ่อนเลยนั่นคือสติมีกำลังมากจึงสามารถรู้เท่าทันทั้งรูปและนามไปพร้อมๆกันรูปหมายถึงลมนะรูปหมายถึงลมนี่รู้ลมเข้ารู้ลมออกนี่เรียกว่ารู้รูปนะหรือเรียกว่ากายนั่นแหละนามคือจิตฝ่ายของจิตอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนะทั้งอารมณ์ทั้งความคิดทั้งความปรุงแต่งต่างๆจะผุดขึ้นมาเห็นความคิดเห็นความพอใจไม่พอใจทั้งที่รู้ลมอยู่พอเรายังไม่เข้าใจเราจะหงุดหงิดทีนี้จะเริ่มหงุดหงิดแล้วจะเห็นว่าตัวเองนี่หงุดหงิดหรือว่าเราปฏิบัติไม่ถูกนั่นเอาละเริ่มสงสัยแล้วจะไปในลักษณะนั้นความเป็นจริงนั้นคือความพัฒนาของสติที่มันมากขึ้นจึงเห็นรูปและนามแต่ว่าอาหารของจิตนั้นไม่พอพูดง่ายๆคือกำลังของสมถะน้อยเกินไปความสงบเป็นอาหารของจิตนี่ไม่พอจิตจึงรู้สึกส่งออกไปวุ่นวายกับสิ่งที่เห็นนั้นนะหากจิตนี้มีอาหารในความสงบอยู่ในใจนี่เป็นสมบัติของจิตนะสิ่งเหล่านั้นปรากฏจะไม่รู้สึกรำคาญจะเป็นผู้เฝ้าสังเกตดูสิ่งเหล่านั้นด้วยกำลังของสมถะหนุนมันขาดกันตรงนี้แหละระหว่างฟุ้งซ่านกับไม่ฟุ้งซ่านความคิดเกิดฟุ้งซ่านคือความคิดคือจิตที่ขาดกำลังของสมถะนะความคิดเกิดที่ไม่ฟุ้งซ่านเห็นแต่ความคิดเป็นความคิดนี่คือจิตที่มีกำลังของสมถะหนุนหรือเรียกว่าความสงบหนุนจิตในภาษาอภิธรรมนั้นจะเรียกว่าเมื่อจิตนะเข้าถึงความสงบจิตนั้นเหมาะสมแก่การงานเคยได้ยินใช่ไหมจิตถึงความสงบแล้วจิตนั้นเหมาะสมแก่การงานนะหากจิตไม่ได้รับความสงบเป็นอาหารของจิตจะเกิดเป็นความฟุ้งซ่านนะจะมีแต่ความคิดเราจะเข้าใจว่าปัญญาคือความคิดนึกนั่นคือความเข้าใจผิดอย่างมากเนี่ยมันเป็นแค่เอาความคิดมาแก้ความคิดนะนั่นเป็นแค่หลักจิตวิทยาเท่านั้นเป็นเพียงแค่จิตวิทยาแต่ไม่ใช่จิตที่เหนือความคิดภพของความคิดไม่สามารถอย่างถึงภพของจิตได้นี่พูดถึงจิตโดยเนื้อแท้จิตที่มีกำลังศีลสมาธิปัญญาหนุนไว้นะมันต่างกันมากจิตที่มีกำลังของศีลสมาธิปัญญาหนุนเป็นสมบัติของจิตจะไม่วุ่นวายกับสิ่งที่ปรากฏขึ้นในจิตนะจะเห็นชัดนะเพราะวันภาวนานี่นะเกาะลมเข้าไว้สงสัยอะไรกลับเข้าลมก่อนเลยนะให้รู้เลยว่าการที่เราออกไปสงสัยเพราะเราออกจากลมแล้วนะออกไปคิดอีกแล้วพูดตามหลักของวิทยาศาสตร์นะคนสมัยใหม่เนี่ยเอาใจคนสมัยใหม่นะงานของจิตเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองฝั่งคือฝั่งของความคิดกับฝั่งของความรู้สึกตัวนะสองฝั่งนี้นะฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งของความคิดฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งของความรู้สึกตัวแค่นี้เราชินอยู่กับฝั่งนี้ไม่ค่อยได้ทำงานถ้าเป็นเหมือนบริษัทนี้เอื่อยมากพร้อมแห้งแรงน้อยไม่มีแรงนะพวกนี้ทำงานเอื่อยเพราะมันไม่เคยได้ทำงานมันว่างอ่ะวันมันก็ไม่ทำอะไรมันว่างพนักงานกลุ่มนี้ว่างไม่พัฒนาไอ้กลุ่มนี้ทำงานอยู่ตลอดนี่กระตือรือร้นตลอดฝั่งของความคิดนี่มันจึงเร็วมากกำลังมาก
ทีนี้เรามาฝึกให้มันรู้สึกตัวมากขึ้นนะฝึกไปทีละนิดแรกๆนี่ยากมากเพราะมันจะไปฝั่งนี้ตลอดเพราะมันชินเขาเรียกว่านิสัยเป็นนิสัยเป็นอนุสัยแล้วมันชินมากมันจะมาฝั่งของความคิดตลอดพยายามดึงมันกลับมาด้วยกำลังของสติดึงมันกลับมารู้สึกตัวมันก็จะไปฝั่งนี้อีกดึงมันกลับมาอีกมันก็จะไปฝั่งนี้อีกแต่สังเกตดูเถอะว่าเมื่อก่อนเรานั่งได้แป๊บเดียวดูได้แป๊บเดียวเดี๋ยวนี้มันนานขึ้นนานขึ้นนานขึ้นนั่นคือความพัฒนานานได้1 ลมหายใจก็พัฒนาขึ้นมา1 ลมหายใจนานได้10 ลมหายใจก็พัฒนาขึ้นมา10 ลมหายใจในเมื่อมันพัฒนาขึ้นมาเท่านี้ได้มันย่อมพัฒนาต่อไปได้นะเนี่ยสังเกตอย่างนี้หากำลังใจอย่างนี้ทีนี้พอมันมาอยู่ฝั่งของความรู้สึกตัวเด่นฝั่งนี้ไม่ได้ทำงานตกงานแล้วไอ้ฝั่งปรุงแต่งนี่ตกงานแล้วนะไม่ค่อยอยู่แล้วมาอยู่ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งความรู้สึกตัวมันจะรู้สึกตัวได้อย่างไรนะอาศัยลมก่อนนะลมชั้นหยาบลมแบบหยาบคือลมเข้าลมออกเนี่ยหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยเขาเรียกว่าลมหยาบแบบหยาบๆเนี่ยให้รู้ว่าลมเข้าลมออกนะพอลมละเอียดนี่ไม่ได้เกี่ยวกับลมตรงนี้แล้วเป็นความรู้สึกเด่นภายในเป็นพลังงานที่เคลื่อนอยู่ทั่วกายอันนั้นเป็นชั้นลมที่ละเอียดสุดลมจะวิ่งไปทุกอนูขนทุกอนูผุมขนพูดง่ายๆคือลมจะแทรกอยู่ทุกอนูเซลล์ถ้าพูดโดยหลักชีววิทยาหรือวิทยาศาสตร์มันจะวิ่งซ่านไปทั่วกายมันจะเป็นเหมือนขุมพลังงานที่มันหุ้มกายนี่นะมันจะถ้าเอากล้องมาจับมันเคยเห็นแบบจะมีแบบเหมือนแบบมีอะไรคุมกายไว้นั่นคือพลังงานถ้าเป็นความร้อนก็จะเป็นระเหยเป็นไอระเหยออกมาเห็นไหมแต่เนี่ยถ้าเป็นพลังงานของนี้มันจะเป็นอะไรเหมือนหุ้มกายไว้นะเขาเป็นของพระพุทธเจ้าเป็นฉับพลันพลังสีที่เปล่งประกายออกฉับพลันพลังสีนั่นเองนั่นคือพลังงานนะเป็นอำนาจของพลังงานตัวนี้นะชีวิตเราไปอยู่ด้วยพลังงานนะความรู้สึกตัวตัวนี้นะสำคัญถ้ารู้สึกตัวเด่นเรียกว่าสภาวะตึงนั่นตึงนี่ร้อนรู้สึกร้อนอยู่ตลอดเวลานะเพราะอะไรที่จริงมันก็รู้สึกอย่างนั้นอยู่ตั้งแต่นานแล้วแต่เราไม่เคยมาดูมันไม่เคยสนใจมันเลยไม่มีแต่พอเรากลับมามองมันปุ๊บมันเด่นขึ้นมานะคนจึงรู้สึกว่าตัวเองนี่รู้สึกว่ามันร้อนมันตึงแน่นไปทั้งตัวเหมือนพลังงานที่มันแน่นทั่วกายนี่เรียกว่าความรู้สึกตัวจริงๆแล้วร่างกายเราอุณหภูมิเราเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดมันถึงมีร้อนมีหนาวความดันในร่างกายเราเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเลือดเราสูบฉีดอยู่ตลอดมันวิ่งอยู่ทั่วกายนะกรีดตรงไหนมันก็มีเลือดเพราะเลือดมันวิ่งอยู่ทั่วกายแต่ความรู้สึกเราไม่เคยมาเที่ยวในกายนี้จึงไม่รับรู้เพราะความรู้สึกเรามันเด่นอยู่ในกายเรารับรู้สภาวะตัวนี้ได้นะด้วยที่เรายังไม่รู้จักมันเรายังไม่ฉลาดพอจิตยังไม่เป็นปัญญาจึงเกิดความแปลกรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันเป็นของที่ไม่เคยพบไม่เคยเป็นเนี่ยฝั่งของความคิดที่ไม่ได้ใช้งานจะเริ่มคิดไม่ได้นี่มันจะเริ่มคิดไม่ได้เหมือนที่ครูบาเคยเล่าเรื่องว่าเมื่อก่อนครูบาพยายามลืมพุทโธพยายามไม่นึกพุทโธแต่ว่าไม่ได้หายใจเข้ามันก็พุทหายใจออกมันก็โธเลยเราก็เลยว่าในเมื่อมันลืมไม่ได้ก็จะเอาแนบกับมันนะอย่าให้มันหายพอฝึกไปฝึกมาทีนี่ดึงพุทโธสัก2-3 ครั้งพุทโธหายพุทโธหายไปเราก็เข้าใจว่าตัวเองเผลอสติแต่เฝ้าสังเกตดูดีลมหายใจเด่นขึ้นกลับพอว่าตัวเองเผลอก็กลับมาที่คำบริกรรมอีกถอยมาที่คำบริกรรมใหม่เอาสักพักมันก็หายไปอีกทีนี้มันจะหายก็ให้มันหายไปเห็นไหมว่าต่อให้อยากคิดพยายามคิดพุทโธแค่ไหนมันก็ไม่คิดมันเหมือนเมื่อก่อนเราพยายามอยู่กับลมแค่ไหนมันก็ไม่อยู่มันกลับกันสมอง2 ข้างเห็นไหมเมื่อก่อนนี่เราพยายามรู้สึกตัวปุ๊บมันจะกลับมาคิดเสมอทีนี้พอเราชำนาญในตัวรู้สึกตัวมากขึ้น
เรามาอยู่ความรู้สึกตัวนี่มันจะไม่ไปคิด เราจะไปคิดปุ๊บมันก็คิดไม่ได้มันจะกลับมารู้สึกตัวตลอดเหมือนที่หลวงปู่เยือนพูดนะคิดอะไรก็คิดไม่ได้ท่านพูดเห็นไหมมันเป็นอันเดียวกันนั่นแหละนี่หมายเรียกว่าสติตื่นแล้วเด่นแล้วหมดความรู้สึกตัวนี่เต็มเปี่ยมเลยคำนึงว่ากายอยู่ไหนใจอยู่นั่นแล้วทีนี้นั่งอยู่นี่ใจก็อยู่นี่ใจจะไม่ไปกับอดีตไม่ไปกับอนาคตแล้วเป็นผู้ที่เด่นอยู่ในปัจจุบันไม่มีอดีตไม่มีอนาคตนะใจไม่กังวลไปกับอดีตไม่ใช่ว่าไม่คิดถึงอดีตนะสัญญาความจำเก่าๆนั้นมีแน่นอนไม่ใช่ไม่มีนะไม่ใช่ว่าหลงลืมไปนะไม่ใช่ไม่งั้นพระพุทธองค์คงพูดถึงเรื่องอดีตไม่ได้นะท่านระลึกได้แม้แต่ชาติเก่าๆของท่านด้วยซ้ำไปตัวความจำนี้นะที่เราเรียกว่าสัญญานั่นนะอย่าเข้าใจว่าเป็นความคิดในที่นี้หมายถึงความปรุงแต่งที่ไปในอดีตและอนาคตโดยถูกผลักดันด้วยอำนาจของตัณหาคือความอยากยกตัวอย่างเช่นนะกามราคะเกิดขึ้นในใจไออารมณ์กามราคะจะผลักดันให้มันคิดความหวงเกิดขึ้นในใจไอความหวงน่าจะผลักดันให้มันคิดความคิดถึงเกิดขึ้นในใจไอความคิดถึงนั่นจะผลักดันให้มันคิดเพื่อให้มันได้เสพอารมณ์นั้นเนี่ยตัวนี้แหละเป็นตัวอำนาจที่ผลักดันให้มันคิดนะโดยอาศัยสัญญาคือความจำได้ว่าเนี่ยเราคิดถึงสิ่งนี้นะจะมีอารมณ์อย่างนี้เนี่ยอย่าเข้าใจผิดนะไอ้สัญญาภาพในหัวนั้นนะไม่ใช่ไม่ได้เรียกว่าความคิดแต่เรียกว่าสัญญาความคิดหมายถึงเอาสัญญานั้นมาปรุงมาจินตนาการนะมาระลึกใหม่โดยที่มีอำนาจของกิเลสบีบคั้นให้มันคิดพูดให้มันชัดๆนะไม่งั้นนี่งงกันตาแตกเลยว่าความคิดกับความไม่คิดต่างกันยังไงนะไม่ใช่ว่าไม่คิดคำว่าไม่คิดนี่ไม่ใช่ว่าไม่รู้จักนะรู้นะความจำก็ยังมีเหมือนเดิมแต่จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างเป็นธรรมชาติของขันธ์นะแต่ไม่มีอำนาจของกิเลสบีบคั้นให้มันคิดเข้าใจไหมไม่มีอะไรบีบคั้นให้มันคิดไม่มีอารมณ์ใดบีบคั้นให้มันคิดทุกอย่างเป็นเพียงแค่กิริยาของจิตเท่านั้นไม่มีอำนาจของกิเลสบีบคั้นจึงเหลือแต่กิริยาของจิตมันต่างกันตรงนี้บางคนก็บอกว่าไม่มีใครหยุดคิดได้หรอกนะเพราะไม่เข้าใจความหมายตัวนี้นะครูบาก็ต้องขออภัยเพราะว่าครูบาก็อธิบายได้ไม่ชัดแต่จะพยายามอธิบายเรื่องนี้ให้มันชัดเจนที่สุดตามกำลังสติปัญญาของครูบาที่จะแกะเอาภาษาที่มนุษย์เข้าใจมาอธิบายในสภาวะธรรมให้ได้นะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะมันต้องอาศัยการตกตะกอนของภาษาด้วยนะมันติดตรงที่ภาษานี่แหละเพราะการสื่อสารนี่มันต้องใช้ภาษานะหากพูดแล้วไม่เข้าใจครูบาไม่รู้จะพูดไปทำไมเสียเวลาพูดแล้วมันต้องเข้าใจนะความคิดหรือเรียกว่าสังขารเรานั่งอยู่นี่เมื่อเราออกจากลมปุ๊บมันจะคิดไปถึงอดีตนั่นแหละเรียกว่าสังขารเห็นปุ๊บมันจะคิดต่อปั๊บนั่นเรียกว่าสังขารนะยกตัวอย่างเห็นคลิปเพียงแค่นิดหน่อยนะดูคลิปเนี่ยเรื่องนี้ปั๊บตาเห็นนี่ไงมันตัดสินเรียบร้อยแล้วเพ่งเขาแล้วส่งออกไปเพ่งตัดสินเขานั่นเรียกว่าสังขารโดยใช้อัตตาตัวตนเราไปตัดสินเขาใช้บรรทัดฐานของตัวเองเนี่ยเป็นภัยทั้งหมดเลยเพราะผลตัวเองรู้สึกไม่พอใจถึงแสดงออกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นให้รู้สึกตัวรู้สึกลมให้ดีกลับมาที่ลมให้ดีสัญญาความจำหรือเรียกว่าจิตสลัดสัญญาไม่ใช่จำไม่ได้
การจำไม่ได้นั้นเป็นสภาวะหนึ่งที่สมองไม่ได้ถูกใช้งานในด้านของความคิดสมองถูกใช้งานในด้านของความรู้สึกตัวมากขึ้นครูบาถึงบอกว่าฝั่งเนี้ยมันเริ่มอ่อนกำลังมันถึงระลึกได้บ้างระลึกไม่ได้บ้างจำได้บ้างขี้หลงขี้ลืมไปแต่นั่นไม่ใช่ธรรมะเป็นเพียงแค่สภาวะหนึ่งในการปฏิบัตินะหรือไม่ปฏิบัติมันก็เป็นนะคนไม่ปฏิบัติธรรมก็เป็นเพราะมันเป็นธรรมชาติของสมองหรือเรียกว่าธรรมชาติของกลไกมันเสื่อมบางทีเราก็ลืมบางคนภาวนาไปก็ว่าตัวเองลืมเป็นสภาวะธรรมแล้วบอกถูกสภาวะธรรมก็ถูกแต่นั่นก็ยังไม่ใช่ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่เราจะเอานะให้เรารู้ว่าธรรมชาติของขันธ์นั้นไม่เที่ยงเลยไม่แน่นะครูบาเองก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันภาวนาไปถึงจุดหนึ่งลืมจนนึกว่าตัวเองเป็นอัลไซเมอร์นะจนจะไปตรวจสมองอยู่แล้วเพราะอะไรรู้ไหมนะจากที่เราเคยจำได้จำดีนะแล้วกลับลืมแม้แต่คำพูดของเราเองที่เราพูดออกไปแล้วเราก็ลืมนะจงต้องพกสมุดเล่มเล็กๆเอาไว้เพื่อจดช่วยเตือนความจำนั่นเป็นเพียงธรรมชาติของขันธ์ยังไม่ใช่ธรรมะไม่ใช่ของเลิศไม่ใช่ของประเสริฐนะแต่มันแสดงความเสื่อมให้เราเห็นนะถ้าเรามีปัญญาก็หาว่าเนี่ยไอเนี่ยก็ไม่ใช่ของเราเลยความจำนี่ใช่ไหมความจำนี้ก็ไม่ใช่ของเราควบคุมบัญชาการมันไม่ได้บางทีมันก็ลืมบางทีมันก็จำได้บางทีอยากลืมมันก็ไม่ลืมเราไม่สามารถที่จะรีเซ็ตมันได้เลยไม่สามารถที่จะดีลิทหรือลบข้อมูลนี้ทิ้งเก็บข้อมูลนี้ไว้ทำไม่ได้นะมันเป็นของมันอย่างนั้นนะอย่าเข้าใจผิดนะว่าสลัดสัญญาต้องลืมนะงั้นคนเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยบรรลุธรรมหมดแล้วจริงไหมเนี่ยครูบาพูดอยู่เสมอว่าถ้าอย่างนั้นนะคนเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยบรรลุธรรมหมดแล้วอากูนี่คนแรกนะเพราะอากูนี่จำไม่ได้ว่าอะไรเป็นของตัวเองบ้างเนี่ยให้รู้เลยนะอย่าพากันหลงสภาวะนั้นเป็นของดีของเลิศนะมันจำไม่ได้ก็แค่ว่าจำไม่ได้ก็จบไม่ต้องไปหาเหตุผลมันจำได้ก็จำได้ก็จบเหมือนกันไม่ได้ดีหรือว่าไม่ได้ไม่ดีด้วยทั้งสองสิ่งนี้นะแต่สิ่งที่เลิศคืออะไรเนี่ยเห็นมันใครล่ะไปเห็นว่ามันจำได้ใครไปเห็นว่ามันจำไม่ได้ไอ้ตัวจำได้จำไม่ได้นะเป็นเพียงแค่ขันธ์แต่ใครล่ะไปเห็นว่ามันจำได้ใครไปรู้ว่ามันลืมใครไปรู้ว่ามันจำได้นี่ทวนกลับมาหาตัวนี้ให้ได้และรักษาตัวนี้ไว้กับลมซะรักษามันไว้ที่ลมหายใจเหมือนที่หลวงตาบอกใครล่ะไปรู้ลมเข้าใครล่ะไปรู้ลมออกใครไปรู้ว่ามันว่างใครไปรู้ว่ามันไม่ว่างทำไมไปเป็นแต่ความว่างทำไมไปเป็นแต่ความไม่ว่างอยู่นั่นหลวงตาท่านจะชอบพูดอย่างนี้เห็นไหมท่านพูดนะให้กลับมาเป็นไอ้ตัวนี้รักษาตัวนี้ไว้ที่ลมหายใจนะมีคำถามไหมค่ะกับคุณทำงานนะคะครูบาครับการช่วยตัวเองแต่ไม่ได้เบียดเบียนใครจะเป็นมโนกรรมไหมครับช่วยตัวเองยังไง ช่วยในการงานหรือยังไงพูดให้มันชัดๆหน่อยสินะแม่ชียิ้มแป้นเลยเนี่ยก็ถามว่านะการช่วยตัวเองเป็นการไม่เบียดเบียนใครบาปหรือไม่ มันก็ต้องถามก่อนว่าช่วยยังไง ช่วยเรื่องอะไรจะเป็นมโนกรรมไหมครับคำว่าช่วยตัวเองหรือเรียกว่าดูแลตัวเองนะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะดูแลตัวเองนะ นะแต่ถ้าพูดถึงว่าช่วยตัวเองแบบที่นะครูบาเข้าใจ ครูบาไม่โทษคนอื่นครูบาเข้าใจว่าช่วยตัวเองแบบที่ครูบาเข้าใจนะไม่ดี
ถ้ามันดีพระพุทธเจ้าไม่ห้าม เพราะมันจะทำให้หลงอารมณ์นั้น การติดในรสชาติของอารมณ์กามมาราคะอารมณ์กามมาราคะฟังให้ดีผู้ชายทั้งหลายการติดอยู่ในรสชาติของอารมณ์กามมาราคะคืออารมณ์ของความเหมือนวิทยาศาสตร์ว่ามันเสร็จแล้วมันจะหลั่งสารอะไรให้มีความสุขออกมานะครับติดรสชาติตัวนี้ จิตมันติดรสชาติตัวนี้ มันก็จะแสวงหารสชาตินี้เสมอแล้วมันรู้ด้วยว่าจะทำยังไงถึงจะได้รสชาตินี้บางคนนี่วันละ3 รอบครับหาได้บ่ป้าผู้ใดว่าหาไหมก็อย่าปวดเอาไว้มันก็จะติดปวดเอาไว้เพราะว่ามันเวทนาหนักครับเพราะว่ามันเวทนาหนักใช่เพราะจิตมันติดรสชาตินั้นมันกระหายมันอยากได้รสชาตินั้นมันโหยหารสชาตินั้นนั่นแหละมันติดมากๆเขาเรียกว่าป่วยแล้วเขาจะยังไงมันเป็นนิสัยเลยนะมันกลายเป็นนิสัยวิธีแก้คือต้องฝืนมันฝืนออกจากนิสัยนั้นใหม่ๆจะยากหน่อยนะเหมือนคนไม่อยากออกกำลังกายนะใหม่ๆอยากออกพอออกไปออกมาติดเป็นนิสัยไม่ออกก็ไม่ได้ต้องฝืนต้องอดทนต้องฝืนอย่าทำตามมันวันหนึ่งปุ๊บมันจะกลายเป็นความเป็นปกติของเรานะเราจะไม่โหยหารสชาตินั้นเพราะว่าเราไม่ได้เสพมันอีกเราก็ไปหารสชาติใหม่คือเอาความสงบมาเป็นอาหารใจที่มีความสงบเป็นอาหารฟังให้ดีนะทำไมพระถึงอยู่ได้พระที่เป็นพระจริงๆนะที่ท่านอยู่ในพระวินัยได้อยู่ในความเป็นพระได้จริงๆท่านต้องมีความอิ่มเอมใจเป็นอาหารอะไรที่จะเป็นสิ่งปลอบประโลมใจท่านได้1ความสงบสำคัญมากความสงบ2ความอาถรรพ์ความอาถรรพ์ในอะไรในศีลเป็นผู้ที่ปฏิบัติในสิ่งที่คนอื่นปฏิบัติไม่ได้และเป็นผู้ปฏิบัติในสิ่งที่คนทำได้ยากถือเอาความภูมิใจตัวนี้เป็นเครื่องอยู่ของใจนะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ความอาถรรพ์ความสงบเป็นสมบัติของใจเป็นอาหารของใจเมื่อใจสงบใจเหมือนคนมันอิ่มกินข้าวอิ่มอยู่ตลอดคนมันอิ่มสมมติเรากินข้าวอิ่มเราจะโหยหาอาหารอีกไหมเราจะอยากกินอาหารอีกไหมต่อให้เขาเอากุ้งล็อบสเตอร์มาตั้งไว้ข้างหน้าเดี๋ยวว่าเราอาหารว่าอร่อยเนี่ยจะอยากกินไหมถ้ามันอิ่มอยู่ตลอดมันไม่โหยหาหรอกแต่คนมันหิวข้าวโรยเกลือมันก็กินไม่ต้องเป็นอาหารชั้นเลิศหรอกคุณสมบัติของจิตก็เหมือนกันหากจิตได้มีอาหารคือคุณงามความดีความปลื้มใจความเบิกบานใจความปิติใจเป็นสมบัติของใจไม่มีความสงบเป็นสมบัติของใจใจจะโหยหากามคือรสชาติของกามที่อาศัยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในการเสพต้องวิ่งไปที่นู่นไปป่านู้นไปเขานู้นนะอยู่นี่ไม่ได้แล้วถ้าเป็นพระนะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วต้องออกไปเที่ยวนะต้องเดินทางออกไปดูนั่นดูนี่ไปเที่ยวนะต้องไปแสดงธรรมไปคุยธรรมะเพราะว่าเข้าใจว่ามันจะเป็นเครื่องปลอบประโลมใจเราได้มีหลายอย่างเห็นไหมมันจะอยู่ไม่ได้มันจะออกโหยหาออกไปแล้วแต่นั่นก็เรียกว่าอาศัยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสถ้าเป็นโยมล่ะอย่างตัวครูบาเองเมื่อก่อนนี่เราอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกเราต้องไปเที่ยวนะไปเที่ยวไปร้านเหล้าไปผับไปหาผู้หญิงไปในสิ่งที่ตัวเองพอใจเพื่ออาศัยรสชาติเหล่านั้นเสพนะนั่นคือการเสพกามนะกามมาโลภส่วนกามมาราคะก็เสพแยกออกไปนะนั่นเป็นรายละเอียดเนี่ยวิธีแก้มันก็คืออย่าไปทำตามมันฝืนเนี่ยถ้าทำทีแรกได้ที่2นี่ง่ายฟังให้ดี คันเที่ยแรกเฮ็ดได้เนี่ยเที่ย2ง่ายหลดพระก็เหมือนกันโอ้ยบวชใหม่ๆไม่กล้ามีใครกล้าทำหรอกนะพระนี่นะพอเผลอไปไม่มีอะไรความสงบก็ไม่มีอะไรเลยทีนี้เอาละหลงลืมไป
นะถ้าทำครั้งแรกมันทำได้ครั้งสองนี่ง่ายเลยเนี่ยมีหลายคนเนี่ยเราบอกอย่างนี้ถามเคยบวชมาใช่ไหมครับเราบอกบวชครั้งนี้อย่าไปชักว่าวอีกนะเราว่าครับว่าท่าน ยังสติเขาให้เขาตอกย้ำว่าอย่าไปหาทำอีกเพราะนั่นเป็นเหตุของความเสื่อมไม่ใช่เหตุของความเจริญนะใจจะห่อเหี่ยวใจจะเสื่อมไปไม่ว่าพระหรือแม่ชีเหมือนกันผู้หญิงไม่เท่าไหร่หรอกแต่ผู้ชายนี่มันหนักมีไหมเอาแล้วเนาะเดี๋ยวหลวงตายรอ3 ทุ่มนะอันนี้วันก็เลยมา6 นาทีแล้วกูบอกจะไลฟ์แค่40 นาทีพอแล้วนะเอาวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างนะจริงมันต้องเป็นอาจารย์แดงนะไม่ใช่เรานะ แต่คำสั่งหลวงตาขัดไม่ได้บัญชาสวรรค์นะวันนี้ก็สมควรแล้วพอ